สวัสดีครับเพื่อนๆคาเฟ่ไลออน HD ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ทรงฌานนะครับอภิญญาที่เป็นสมาชิกอยู่ในช่องนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่ได้ฌานอภิญญากันนะครับเยอะนะครับในช่องของเราก็ส่วนใหญ่นะครับก็ภาพที่ท่านเห็นก็จะเป็นที่ประเทศอิตาลีนะครับก็ในช่วงนี้ผู้ทรงฌานแล้วก็อภิญญาต่างๆก็ช่วยกันอธิษฐานแล้วกันนะครับอธิษฐานจิตเกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้นะครับอันนี้คือก็เป็นของอิตาลีนะครับประเทศอิตาลีก็สภาพจะอยู่ประมาณนี้นะครับน้ำท่วมสูงอยู่ประมาณ 1.5 เมตรนะครับความลึกของน้ำนะครับที่ท่วมอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นผลจากพายุฟาเบียนนะครับที่ส่งผลกระทบต่ออิตาลีนะครับแล้วก็ในโซนของแถบยุโรปนะครับเดี๋ยวเราไปดูของแถบยุโรปนะครับว่าในพื้นที่ยุโรปต่างๆนะครับว่ามีผลกระทบยังไงกับพายุฟาเบียนนะครับที่กำลังตอนนี้กำลังลงที่ยุโรปอยู่นะครับก็เพื่อนสมาชิกก็ชมกันไปนะครับก็อย่างที่เราพูดตลอดนะครับโลกใบนี้นะครับมันเป็นอะไรที่มีพลังงานจากภายนอกมาเร้านะครับไม่ว่าคลื่นต่างๆที่เข้ามาอย่างโลกนะครับก็ส่งผลในเรื่องของสภาวะจิตใจต่างๆนะครับซึ่งเราเป็นในส่วนตรงนี้เรามองไม่เห็นนะครับแต่ในส่วนของโลกก็จะมีการเร้าพลังงานต่างๆซึ่งบางทีก็จะเป็นประจุจากอีกขั้วหนึ่งก็ต้องพุ่งไปอย่างอีกขั้วหนึ่งนะครับก็จะทำให้เกิดเราเรียกว่าแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับบนโลกนะครับสนามแม่เหล็กอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่เรียกว่าครบไหมไม่ครบเพราะว่าถ้าจุดของสนามแม่เหล็กโลกนะครับขาดช่วงใดช่วงหนึ่งถ้าพลังงานเข้ามาช่วงนั้นเขาก็จะมุ่งไปฝั่งขั้วตรงข้ามนะครับก็จะเกิดสนามแม่เหล็กในส่วนของตรงนั้นแล้วก็อาจจะเกิดลมนะครับลมพายุต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ดีใจครับที่ในช่องของเรามีผู้ทรงฌานและก็อภิญญาเยอะนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับในช่องนี้นะครับก็สัดส่วนมากนะครับก็ชมกันไปนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อยากทราบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนแล้วก็อธิษฐานจิตไปช่วยที่นั้นนะครับก็ในส่วนตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีพวกที่รอช่วยเกี่ยวกับในโซนของบ้านเราหรือประเทศของเรานะครับไม่ให้เกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับเพราะว่าพลังงานที่เข้ามาในครั้งนี้มันไม่ใช่พลังงานที่ธรรมดานะครับเพราะว่าจะมีดวงดาวเกี่ยวกับมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งดวงดาวที่ว่าบางทีเราเรียกว่านิบิรุหรือ Planet 9 Planet X นะครับที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันนะครับในส่วนตรงนี้ในลักษณะของผู้ทรงฌานที่รับทราบมา Planet 9 Planet X หรือนิบิรุนะครับเราจะดูกันว่าตัวนี้ตกลงคือดวงดาวหรือยานนะครับยานอวกาศกันแน่นะครับในช่องเราก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะนำเสนอออกมาในเรื่องของนิบิรุนะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับเป็นยานแบบไหนนะครับก็ภาพต่อมาก็เป็นออสเตรเลียนะครับที่ไฟป่านะครับเมืองแห่งหนึ่งนะครับไหม้2 รอบถึง3 รอบแล้วนะครับที่ออสเตรเลียตรงเมืองนี้นะครับอยู่ทางตอนใต้ของซิดนีย์นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับภาพก็ไหม้แล้วไหม้อีกอยู่ประมาณนี้นะครับเมืองแห่งนี้เมืองเล็กๆนะครับก็สภาพภูมิอากาศโลกต่างกันคนละขั้วอีกฝั่งหนึ่งร้อนมากอีกฝั่งหนึ่งก็เย็นจัดนะครับในโซนตรงกลางๆหน่อยก็จะฝนตกนะครับก็นี่ก็คือไฟไหม้ที่ออสเตรเลียนะครับเนินเขานะครับก็สามารถ
ช่วยได้อยู่50จุดแค่นั้นเองนะครับอันนี้นะครับที่ผมพูดถึงฟาเบียนลงที่ยุโรปนะครับก็จะประมาณนี้คลื่นลมนะครับคลื่นลมแรงนะครับพายุฟาเบียนนะครับก็ประเทศที่ได้รับผลกระทบก็จะมีโปรตุเกสฝรั่งเศสสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เยื้องออกไปอีกทางหนึ่งก็คาดว่าน่าจะอิตาลีก็น่าจะโดนด้วยนะครับที่เราถ่ายทอดให้ดูตอนแรกนะครับอิทธิพลของฟาเบียนพายุฟาเบียนนะครับในโซนของยุโรปก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ประเทศนะครับที่โดนหนักนะครับตอนนี้เราก็ชมกันไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ผมก็นำเสนอเรื่องนี้เผื่อท่านผู้ทรงฌานนะครับอภิญญาก็ได้อธิษฐานจิตจะได้ไปช่วยเพื่อนบ้านประเทศต่างๆนะครับซึ่งเป็นมนุษย์ร่วมโลกกันนะครับซึ่งอยู่ในจุดของความเมตตากันนะครับก็อธิษฐานช่วยกันนะครับยังไงก็ต้องพยุงโลกนะครับส่วนในเรื่องของดาวนี้ไม่รู้เดี๋ยวผมจะหาชุดตอนที่ดีเล่าเป็นนิยายนะครับผมจะเล่าเป็นนิยายให้ท่านฟังนะครับว่าดาวดวงนี้เป็นยังไงนะครับมีลักษณะยังไงมีสิ่งมีชีวิตแบบไหนที่มาด้วยกับดาวดวงนี้นะครับแล้วก็เขาใช้ชีวิตแบบไหนนะครับแนวความคิดของเขาเป็นแบบไหนนะครับซึ่งจากฌานท่านผู้รู้นะครับที่ถ่ายทอดกันแล้วก็เดินทางกันเป็นสายกันไปนะครับไปชมไปดูกันนะครับนี่คือชิลีนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพเหมือนวัตถุนอกโลกนะครับที่ลอยอยู่นะครับที่ชิลีนะครับแล้วก็แบ่งตัวแยกตัวโผล่ให้เห็นอยู่ประมาณนี้นะครับที่ชิลีนะครับเสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูที่ต่อนะครับอินโดนีเซียนะครับเขาเรียกพายุไฟฟ้านะครับเขาเรียกพายุไฟฟ้าผมก็ไม่เข้าใจว่าความหมายของภาษาอังกฤษคืออะไรคำแปลออกมาเป็นพายุไฟฟ้าอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลพ่วงจากพายุไฟฟ้าเหตุจากก้อนเมฆแบบนี้ผลต่อมาคืออะไรนะครับตอนนี้อินโดนีเซียโดนพายุอีกลูกหนึ่งนะครับแต่ในรายงานก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อเขาชื่ออะไรนะครับก็ประมาณนี้ท้องฟ้าเขานะครับนี่ที่อินโดนีเซียนะครับจาการ์ตานะครับในกรุงจาการ์ตาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูภาพที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เกิดมวลเมฆประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าเพื่อนบ้านเรานะครับคืออินโดนีเซียนะครับตอนนี้ก็โดนหนักนะครับทุกเรื่องเลยนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดรอยแยกเยอะนะครับรอยแยกรอยเลื่อนต่างๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในวงแหวนแห่งไฟด้วยก็อยู่ในช่วงการประกบนะครับประกบกันของแผ่นเปลือกโลกนะครับยูเรเซียกับอินเดียกับออสเตรเลียนะครับเขาเรียกชื่ออินเดียออสเตรเลียนะครับประมาณนี้นะครับในพายุเพราะว่าพลังงานเวลาเขาส่งถ่ายผ่านเพื่อที่จะประจุวิ่งเข้าไปหาอีกประจุอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะลักษณะว่ามีมวลลมต่างๆนะครับอันนี้คือความเข้าใจของผู้นำเสนอนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมรับฟังนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเสร็จแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับว่าเหตุการณ์ทำไมเดี๋ยวพายุจะลงบริเวณนี้ตลอดระหว่างอินโดกับฟิลิปปินส์นะครับส่วนฟิลิปปินส์ก็เป็นทวีปอีกทวีปหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าพายุฟานทองจะเข้าหรือเปล่านะครับแต่คาดว่าคงเข้านะครับแล้วก็เคลื่อนตัวมายังทะเลจีนใต้เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับจากการคาดการณ์นะครับเราก็ชมกันไปนะครับนี่คือเหตุเกิดจากท้องฟ้าเมื่อสักครู่ที่เราดูที่กรุงจาการ์ตานะครับอินโดนีเซียนะครับก็ตอนนี้ก็ท่วมแล้วนะครับก็ท่วมอยู่ประมาณนี้นะครับอินโดนีเซียนะฮะ
ก็ชมกันไปวิเคราะห์กันไปวิเคราะห์ไปด้วยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมถึงพายุลงบ่อยบริเวณนี้นะครับห่างไม่ถึงอาทิตย์ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับในฟานทองนะครับฟานทองก็เข้ามาฟิลิปปินส์อีกชุดหนึ่งนะครับดูการส่งถ่ายพลังงานจากนอกโลกเข้ามายังโลกนะครับเนื่องจากกระแสแม่เหล็กโลกอ่อนตัวนะครับก็ขอบ